สวัสดีครับผมแปชินนท์ครับเย้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงวันเกยตื่นนะครับอ่ะนะครับที่ผมแกะมานะครับผมตั้งสายกีตาร์ลดครึ่งเสียงนะครับเป็น E flat นะครับผมแล้วเพลงนี้เล่นอยู่ในคีย์ C นะครับแต่ว่าคอร์ดที่จะเล่นมันจะเป็นขึ้นด้วย F นะครับอ่ะโอเคคราวนี้เดี๋ยวมาดูท่อนโซโล่กันอันนี้ละผมอาจจะไม่ได้เล่นกับเพลงนะครับเพราะว่าตัดปัญหาเรื่องการโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลองดูท่อนโซโล่กันนะครับจะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยก็คือตอนแรกเริ่มที่สาย2นะครับช่องที่10แล้วก็8แล้วก็10นะครับอันนี้10ก่อน2ที่แล้วก็มา8 10แล้วก็ซ้ำนะครับ8 10แล้วก็ดีดแล้วสไลด์ไปช่อง12นะครับจาก10จะเป็นพอสไลด์เสร็จแล้วก็กลับมาช่อง10แล้วก็ช่อง8ครับนี่ก้อนแรกนะครับต่อมาจะเป็นสายที่3ช่องที่7ไป9ครับแล้วก็สาย4ช่องที่10นะครับต่อมาจะเป็นสาย4ช่องที่5สไลด์ไป7ครับแล้วก็มาสาย3ช่องที่7สไลด์ไป9แล้วก็สาย2ช่องที่8สาย3ช่องที่9สาย2ช่องที่8แล้วก็สาย2ช่องที่8ทำมาออนไป10นะครับคือดีตบแล้วกลับมา8จะเป็นอันนี้คือจบครึ่งนึงแล้วนะครับต่อมาครึ่งหลังนะครับก็จะเป็นอันนี้จะคล้ายๆเดิมเลยตรงต้นประโยคแรกนะครับก็คือสายที่2ช่องที่10 10 8 10นะครับแล้วก็มา8 10แล้วก็สไลด์จาก10ไป12แล้วก็มา18อันนี้คล้ายๆชุดแรกนะครับจะเป็นต่อมาจะเป็นช่องสาย2เหมือนเดิมครับช่องที่8ช่องที่10แล้วก็มาสาย1ช่องที่7สไลด์ไป8แล้วก็สาย2ช่องที่10จะเป็นคราวนี้ต่อมาสาย2ช่องที่8สาย1ช่องที่10โอเคจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นสาย1ช่องที่8ครับแล้วก็5แล้วก็มาช่องที่7สไลด์ไป8ดูก้อนหลังอีกทีนะครับจะเป็นคราวนี้ผมเล่นรวมกันทั้งโซโล่นะครับช้าๆให้ดูอีกทีจะเป็นประมาณนี้ครับโอเคประมาณนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับแล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางดนตรีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เย้